คำแบบแรงสุดที่พี่บวยเคยด่าคือแบบอะไรวะเขาก็คำแรกคือเขาขอหย่าเลยผู้ชายเนี่ยฟังไว้นะคะคือถ้าเขาไม่ได้มีเซ็กเนี่ยก็คือมันเหมือนไม่ได้น้ำต้นไม้ไม่ได้น้ำมันจะป่วยแม่บอกว่าน้องตูถ้ามันไม่อยากทำจริงช่วยนอนเฉยๆได้ไหมเชื่อแม่เถอะคือถ้าบ้านเราแข็งแรงจริงอะอะไรมันก็พังบ้านเราไม่ได้มันไม่ใช่ว่าบ้านพังเพราะเราไงมันพังเพราะมันมีตรงเนี้ยรั่วแล้วไม่บอกกันว่ามันรั่วจักรวาลตัวคลอดบุตรไม่หยุดอยู่แค่ตัวแม่ค่ะเย้วันนี้นะคะรายการของเรามีแขกรับเชิญคนแรกเลยคนแรกเขาขึ้นยาเรามาเราไม่ต้องแนะนำเขาก็ได้เพราะทุกคนรู้จักเขาอยู่แล้วเขาคือใครได้ไหมไม่รู้จักเขาอยู่ตรงนี้แม่ไม่รู้จักเลยตกไปแล้วในละครอ่ะสวัสดีค่ะน้องตุ๊กชนกวรรณรักษ์ชื่อค่ะน้องเพิ่งเข้าวงการเหรอคือเข้าเลยค่าตัวเท่าไหร่ก็ไม่เกี่ยงเคยเล่นละครเรื่องแรกกับพี่แอลินค่ะจริงเหรอเขาไม่ค่อยนายเลยค่ะเขาแบบเขาเล่นดีมากจนแบบเขาไม่รอคนเล่นไม่ได้เลยอะแขกรับเชิญคนแรกของเรา ใช่ขอบคุณมากๆที่มาขอบคุณที่ชวนค่ะอยากมาอยู่ท่ามกลางสามสาวสวยชุดนี้เป็น FC ก็คือทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าพี่ตุ๊กก็คือเป็นแม่ที่แบบว่ามีลูกที่ตอนนี้กิจกรรมหนักมากน้องภูมิกับน้องแพรวฝากถามเดี๋ยวนี้เป็นอะไรกันมากนะแม่เหนื่อยเหรอเหนื่อยมานานแล้วแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนเราแก่ขึ้นอ่ะเราเริ่มแบบไม่ไหวแล้วอ่ะอันนี้คือน้องๆเขาชอบเองแต่ละอย่างที่เขาทำ ใช่ ไอซ์ฮอกกี้ดรัมเมเยอร์มีแบบโอ้โหแบบคือของพี่ตุ๊กอะมันอาจจะมีข้อดีข้อเสียข้อดีก็คือเขาชอบเองแต่ข้อเสียไม่รู้เรียกข้อเสียไหมแต่คือมันจะเริ่มช้าหน่อยเพราะอะไรอ่ะแล้วก็ใช่ก่อนนั้น จะบอกว่าการเลี้ยงลูกของเขาก็คืออาจจะเป็นวิธีแต่ละบ้านไม่เหมือนกันแต่ว่าบ้านเราอ่ะไม่เรียกว่าห้ามแต่แค่บ้านเราไม่มีโทรศัพท์ iPad มันก็เลยจะง่ายคนนี้เขาก็ชอบแบบนี้ใช่พอมันเรียนทางเลือกคนก็จะบอกว่าอ้าวแล้วไปโรงเรียนคนอื่นเขามีกันพอดีว่าโรงเรียนอ่ะไม่มีทั้งโรงเรียนมันก็เลยง่ายคือเขาไม่ใช้คอมพิวเตอร์เลยใช่ถ้าเกิดว่าพูดจริงๆก็คือเขาห้ามไม่ดูแม้แต่แมกกาซีนนะเพราะมันอาจจะมีรูปแอลินกำลังมีเขาก็ไม่ให้ดูเพราะว่าจริงแล้วอย่างไอ้ที่เราเลือกอ่ะคือวอร์ดอฟแต่ทั้งหมดอ่ะก็มักจะไม่ใช้สื่อใช้เมื่อเวลาอันควรอย่างนั้นมากกว่าก็คือให้เด็กเรียนรู้โลกนี้จากของจริงแล้วตอนนี้กี่ขวบกันแล้วบ้างคะน้องแพรวน้องภูมิ 13 กับ 16ชอบอะไรกันบ้างโตเป็นทีเนเจอร์แล้วเดี๋ยวส่งนิกชัยมาจีบแล้วนะไปเร็วเดี๋ยวก่อนเดมี่5 ขวบแม่จองก่อนคือแพรวเนี่ยตลกมากตรงที่ว่ากิจกรรมเขาว่า1,800,000ใช่ป่ะแล้วสิ่งที่เขาบอกว่าสนใจที่จะเรียนต่อเราก็แบบมึงช่วยอยู่ใน1,800,000ที่มึงทำอยู่เพราะแพรวเขาเคยเดินแบบแล้วเขาบอกแม่เหนื่อยโฮกนึกออกป่ะคือมันเหนื่อยจะสวยงามแต่เขาว่าคือเสร็จแล้วปวดหัวเพราะว่าดึงผมอะแล้วคือเขาวันหนึ่งทำกิจกรรม1,800,000แต่ถ้าเดินแบบแล้วทำอะไรอีกไม่ไหวเลยถ้าเอาชัดๆภูมิมันจะไม่เยอะเหมือนแพรวก็คือฮอกกี้อย่างเดียวชัดๆใช่ไหมคะแล้วก็พอดีขี่ม้านี่เราหยุดไปเพราะว่ามันแบบแพงมากนู่นนี่แล้วก็เหลืออย่างเดียวด้วยส่วน2 นกเนี่ยน่าจะยังไม่ถึงปีดีก็คือชอบมากตอนแรกก็เล่นก็คือเบิร์ดวอชชิ่งเอาป่าไปส่องเอากล้องไปส่องมันจะเหมือนจับตัวคนร้ายเขาจะมีกลุ่มของเขาแล้วมันจะแบบเจอนกตัวนี้ที่นี่โปเกมอนโปเกมอนอีภูมิก็จะออกจากบ้านไปพอดีรถไฟฟ้ามาถึงปากซอยแล้วตอนนี้มันก็ปล่อยมันขึ้นไปแล้วก็ไปเพราะว่าเราก็มันต้องไปเช้าแล้วในกรุงเทพมีด้วยเหรอแม่มีไปตามหานกด้วย BTS แล้วก็เจอเปิดโลกว่าดิฉันน่าจะชอบจริงดูว่าอะไรแบบนี้เขาน่าจะสนุกไหมภูมิปะเมื่อวานเนี้ยนั่งอยู่กับพ่อฮอกกี้คนหนึ่งซึ่งแบบอันนี้พูดได้เลยแต่เขาไม่รู้หรอกคือเด็กกว่าพี่ตุ๊กแต่ว่าสิ่งที่เขาพูดออกมาเขาบอกว่าโอ๊ยสมมติชื่อแอมก็ได้แอมมาเสียดายมันจะหัวดีมันจะต้องเป็นหมอเราก็แบบเฮ้ยหัวดีไม่ได้แปลว่าต้องเป็นหมออันนี้มันคือสิ่งที่เราพูดกับเด็กพี่ตุ๊กนี่ระวังเลยคือเห็นตั้งแต่เล็กอะว่าภูมิอะเขาค่อนข้างที่จะไบรท์แต่เราจะไม่พูดคำนี้เราไปพูดไปแล้วเขาจะรู้สึกเขาโดนยัดเยียดอย่างเงี้ยใช่แล้วเขาก็จะกล่อมว่าทำไมหรอหมอคือสิ่งที่ดีหรอใช่มึงจะมีหมอทั้งประเทศแล้วมึงไม่มีคนกวาดถนนประเทศมึงก็แย่นะคือเราจะไม่เอาอันนี้ไปใส่หัวเขาให้เขาคิดเอาเองใช่คือแนวทางนี้มันยากสำหรับคนดูแลนะว่านะแต่ว่ามันก็จะได้คนที่เป็นเขาจริงๆจริงคือภูมิคือนักกีฬาแพรวคือเด็กเรียนหนังสือคือมันจะแบบได้เป็นเขาเองจริงๆอันนี้ไม่แต่จะบอกว่าแต่พูดเรื่องนี้ยาวจะไม่ได้พูดเรื่องชู้เชิญอะไรเลย วันที่เรารู้ตัวแล้วว่า
โอเค เป็นเรา 90% แล้วนะ นับจากนี้ต่อไปอะที่พี่ตุ๊กไล่มาเมื่อกี้ ใช่ไหม ว่าเรามายังไงแล้วเราผ่านมันจนถึงวันนี้ได้ยังไง เธอจะร้องไห้แทนฉันทำไม โอ้งงทำไมเสียงสั่นเฉยเลยอ่ะ ตอนนั้นลูกอายุเท่าไหร่นะพี่ตุ๊ก 3 ขวบกับ 2 เดือน เอาวันแรกก่อน 2 วันแรกที่ เดือน จับได้ก่อน ก็ยังเล็กอ่ะ อ่า แล้วภูมิน้องภูมิก็เพิ่งออก เพิ่งออกมาได้เดือน แล้วตอนนั้น 2 ฮอร์โมนคือตอนนี้เหมือนแอมคลอดลูกไง เออ ฮอร์โมนทุกอย่างคือเรามีเอ๊ะไหมหรือว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเราไปนอยหรืออะไรหรือเปล่า คือมัน ใช้แฮนโดยังไงอ่ะ อันนี้ก็ดีเนอะมันเล่าในเวลาที่มันผ่านมานานแล้วก็จะมาเล่าเหมือนยายมานั่งคุยกันนะคำๆตุ๊กอะไม่แน่ใจว่าเราอะมโนป่ะแต่มันมีทรายจริงๆก่อนจะคลอดอะมันเกิดความรู้สึกแปลกเว้ยอันเนี้ยนั่งเฉยๆแล้วก็พูดกับตัวเองว่า ง่ายไปป่ะชีวิตมีความสุขไปป่ะแต่ไม่ได้เศร้าแล้วก็ไม่ได้กรีตติ้งคือตื่นเช้ามาก็ขับรถคือตกลงกันด้วยแล้วพี่บัวเขาก็ชอบด้วยคือให้เราเป็นfull time mom ใช่ไหมคะคือไม่ต้องทำอะไรเลย ตื่นมาแล้วก็กระแดะแต่งตัวจูงลูกน้อยไปกินกาแฟที่กูอยากกลับไปทำมากแต่ไม่ได้ทำมานานมากแล้วแล้วก็กลับบ้านแล้วก็อยู่บ้านทำไมมัน อ๋อ ส แฮปปี้ มูท จัง เพื่อนคนนี้โทรมาเรื่องผัวเพื่อนคนนี้โทรมาเรื่องเงินเฮ้ยเราทำไมมันเกลี้ยงมันไม่มีเสี้ยนอ่ะซึ่งตุ๊กมั่นใจว่าคนทางบ้านรู้ว่าข้อเนี้ยผู้หญิงทุกคนมีหมดเพราะคนอยู่กันมาเป็น10 ปีอะเนาะอันนี้อยากเล่าฟีลลิ่งเพราะว่าเป็นคนที่ชีวิตอะราบเรียบ เป็นเด็กใส่แว่นสั้น800สอบได้ 4.00 จนวันเนี้ยที่เราได้เปิดโทรศัพท์แล้วเราอ่านอะเฮ้ยความจริงเหรอความจริงเหรอแบบยืดแบบฟันอย่างเงี้ยแล้วก็หนาวแล้วก็แบบอยู่ไฟไม่ถึงก่อนเท้าหนาวเลยรู้ว่าความเครียดอ่ะมันหนาวได้ขนาดนี้เลยแล้วก็รอถามตอนเช้าไม่กล้าปลุกด้วยเดี๋ยวแบบเขาช่วงนี้เขาก็เหม็นขี้หน้ากูแล้วเดี๋ยวปลุกเดี๋ยวเขาโมโหเขาง่วงเนาะกูร้อยเขาตื่นก่อนยืนเฝ้าอยู่เงี้ยแล้วไม่หลับอ่ะ หลับไม่ได้ ไม่หลับ ได้ แล้วเขาตื่นมาแล้วเราก็รู้รูทีนเนาะว่าตื่นมาขี้ก่อนอีกอ่ะขี้ก่อนกูก็รอให้ ใจ ขี้ เย็ ก่ น อน มากอะเป็นเราควักออกมา กลัวแล้ว คือจากการอ่าน โทรศัพท์มาคุยยังไงยังไง จากการอ่านโทรศัพท์ก็เดาว่าเราไม่ได้เป็นคนโปรดอีกต่อไปก็เลยต้องทำตัวดีๆกลัวเขาเกลียดไงแล้วก็พี่แบบว่าพอดีรู้หมดแล้วนะแบบว่าช่วยหยุดตอนนี้เลยได้ไหมช่วยหยุดได้ไหมสัญญาว่าจะไม่มีการพูดถึงอีกเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นขอหยุด จริงเหรอเขาให้โอกาสเขาขนาดคือพร้อมที่จะให้อภัยแล้วพร้อมที่จะลืมไปหมดเลย จริงๆแล้วว่ามันเคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งหลังแต่งงานปีแรกมันไม่ได้มีข่าวคือบุคลิกมันเป็นอย่างเงี้ยแต่คิดว่าน่าจะยอมอ่ะยังดีใจเลยว่ารอบ2อ่ะเขาตัดสินใจไม่เอาเราอีกแล้วไม่งั้นเราต้องยอมแน่เลยพอเราแก่ขึ้นอ่ะเราต้องอาจจะเป็นคนแบบยอมมีแบบหลายบ้านแน่เลยอะ เพราะว่ามีลูกด้วยใช่ไหมคะเกี่ยวไหม เดา ไม่ แต่เราก็ไม่กล้าที่จะพูดว่าเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าเพราะเราก็ดูเรียนรู้ชีวิตอะเพื่อนที่สนิทก็แบบไม่จริงหรอกมึงคนที่รักลูกมากๆพอมันจะมีใหม่ ลูกก็ไม่อยากจะฉุดได้เลย เราก็ไม่รู้ว่าจริงแล้วเราอ้างลูกหรือเปล่าเราเองเนี่ยแหละอาจจะต้องการคือก็แบบไม่ได้อยากจะฟันธงอะไรว่าเราอ้างลูกอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเราอ่ะเกิดมาในครอบครัวที่แตกแยกแล้วเราอาจจะเป็นแบบเด็กเนิร์ดแล้วดูหนังดูละครอ่ะ แอบเป็น เราจะไม่ให้ครอบครัวเราเป็นแบบนี้ ใช่แอบก็ เรามี mindset นี้มันเลยเหมือนยิ่งดึงภูมิเกิดปี 54 ปีน้ำท่วม เกิดมิถุนาตุลาน้ำร่มท่วม บ้านก็สูงกับเขา2 เมตร ก็แกล้งเหมือนกลัวน้ำท่วมหนีไปเชียงใหม่ จริงแล้วอยากหนีไปหนีไปเชียงใหม่แล้วก็ไปอยู่กันในโรงแรมก็คิดมาตลอดว่าเราเลี้ยงลูกเก่งไม่ต้องมีพี่เลี้ยง แต่อุตาไปอยู่ต่างจังหวัดจริงเอาจะขี้จะเยี่ยวทำยังไงคือผ่านโรงแรมนี้ทุกเลยทุกวันนี้ยังร้องไห้อยู่เลยจำชื่อโรงแรมได้เลยอ่ะจำได้เลยว่าคือละพันก็เช่าเหมาเดือนก็ 30,000ใช่ไหม ไปอยู่นู่นเลย ก็กำเงินไปนะตอนนั้นก็แบบไม่ได้มีเพราะว่าเพิ่งย้ายบ้านใหม่แล้วก็เอาเงินสดสร้างบ้านตอนเอาเงินสดลงเนี่ยก็คงไม่มีอะไรหรอกคือไปฟังคนอื่นมาไงเขาบอกว่าเก็บเงินไว้บ้างนะผู้หญิงอ่ะเก็บไว้บ้างมันไม่รู้เกิดอะไรขึ้นไม่ย่าแล้วมันชาติเนี้ยเอาออกมาอย่างเงี้ย มั่นใจ มันก็เลยเหมือนแล้วก็อยู่ปีเดียวก็เป็นเรื่องใช่ไหมคะไปแล้วแพรวเขาแค่3 ขวบหนูลองนึก ใช่ ลูกตอน3 ขวบ ใกล้ๆแบบ แล้วเราปวด ใกล้ๆดี ปวดฉี่อ่ะแล้วเราต้องเข้าห้องน้ำแบบแพรวมันก็ต้องเหมือนมันทำไม่ได้หรอกแต่มันทำให้น้องตกใจอย่างเงี้ย คือช่วย ยังไง ดู แล้วน้องก็จะ ช่วยดู พึ่ น้อง งแป๊บนึงเพื่อให้ฉี่ให้เสร็จแล้วออกมาอะไรเงี้ยมันหลายอย่างมากเลยนะแล้วสื่อเรียกเราเป็นผู้หญิงสตรอง แต่วันที่เราสตรองขึ้นอ่ะเรามองกลับไปไม่ได้สตรองเลยคือสงสารแพรว่าอยู่มันอยู่กับคนบ้าแล้วเด็ก3 ขวบต้องอยู่กับผู้หญิงคนนี้ที่เหมือนเป็นบ้ากับเด็กทารกที่เอาแต่ร้องแล้วสงสารมันอ่ะ โอ้ยแม่ผ่าน คือสงสารแพรว่ะ แ
แต่ว่าเขาต้องรัก ร้ แม่ องไห้ มาก เหรอ เดี๋ยวว่าเขาต้องรักแม่มาก เพราะว่าแม่ผ่านอะไรมาแบบเยอะมาก เขาก็เห็นมาตลอด แล้วเราก็ทำงานไม่เป็นด้วยนะ เพราะว่าเหมือนเราตกลงกันว่าจะไม่ทำงานคนหนึง เอาไปเอาไป อ้าว แต่ แล้ว น้อง ก็ จะ ไป ไป กันอีกแล้ว เออคลอดลูกจะไม่คลอดลูก มากนิดนึง ประมาณ แล้วมั เนี้ น ย ก็ดีขึ้นใช่ไหมเราพอกลับมาทำงานเลย มันก็ไม่ได้ดีขึ้นพี่ตุ๊กคิดว่าพี่ตุ๊กไม่ได้ดีขึ้นเพราะทำงาน แต่ว่ามันดีขึ้นตามเวลา แต่แม่สตรองจริงนะ เพราะถ้าให้เดย์คิดถึงว่า เฮ้ย วันหนึ่งที่แบบตอนลูกยัง3 ขวบหรือเพิ่งคลอด แล้วอยู่ๆแบบ ต้องมาหย่า หายไปเลยแบบพี่แมทหายไปเลยเดย์จะเลี้ยงลูกยังไงอ่ะ ฉันต้องเลี้ยงลูก 90%แล้วเลี้ยงเขาให้เติบโตมาอย่างคุณภาพ และโตไปอย่างมีคุณภาพเนี่ย เฮ้ยมันเป็นโจทย์ที่แบบ จะร้องไห้ หนัก บางครั้งอะคน Mood and Tone เราจะโทษเขาเสมออะแล้วเรามองตัวเองไหมว่าเราทำอะไรให้เขารำคาญหรือเปล่าเราแบบ เราหันกลับมามองเลย เออ เราคือ เรา ปัญหาอะไร เออ หรืออะไรอย่างเงี้ย เห็นแต่ไม่ได้โทษตัวเอง คือผสมมันเลยเหมือนเข้าใจ เข้าใจเขาคือเข้าใจว่าอ๋ออุ้ยมีเซ็กเดือนละครั้งแย่อะอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเข้าใจอ่ะ แล้วก็จนไปเจอเพื่อนนะคะ แต่ว่าเพื่อนตุ๊กอาจจะเพิ่งมาหย่าในวัย 40ไปหมด เราเลยจะหย่าเร็วไปนิดนึงเขานำเขาไปก่อนเพื่อนเนี่ยก็ไม่มีเหมือนกัน ค่ะ แล้วก็เขาก็จะเป็นคริสไงก็ไปพบอาจารย์ธงชัย ค่ะ อาจารย์ธงชัยบอกว่าผู้ชายเนี่ยฟังไว้นะคะ คือถ้าเขาไม่ได้มีเซ็กเนี่ยก็คือมันเหมือนไม่ได้ต้นไม้ไม่ได้น้ำมันจะป่วยเพราะฉะนั้นน่ะแล้ว อ๋อ ตอนนี้ cannot function ไง ใช่ เพราะฉะนั้น แล้ แล้ว ว เป็ ก็ นเรื่องของฟิสิกอลด้วยนะคือเรื่องของแบบ เอา ร่าง แล้วไง กายคือเขารู้สึกฟังก์ชันไม่ได้อะไรอย่างเลย เก่งเกิน เรามีลูกเราเลี้ยงลูกเล็กอ่ะเขาก็ต้องหาวิธีไปก่อนไหมล่ะ เอาพูดตรงๆเดือนเดียวให้เขาช่วยตัวเองพี่ตุ๊กว่าได้ ถ้าเราตกลงกันและผู้ชายแข็งแรงพอ แต่ไม่ใช่เป็นปีไง เพื่อนบางคนมาอวดว่าเป็นปีบางทีก็แบบมึงกูขอโทษนะขอเสือกมึงเป็นปีมันไม่ได้ดีมึงอย่ามาพูดตลก มันจะมีบางทีอ่านหนังสือตลกประวัติคนที่เขาเจ้าชู้อ่ะเขาจะบอกว่าบางทีแบบจัดการผัวให้เสร็จแล้วค่อยออกไปจะได้ทำแล้วมันมีด้วยนะคะที่เขาพูดแบบว่าฉ่ำๆกันหน่อยอ่ะว่าคืนนี้เขาจะไปปาร์ตี้หรือเขาบอกเขาจะไปเที่ยวกับเพื่อนบางคนเขามีจัดการด้วยนะคะ เข้าใจ เพราะ แล้ว ความต้องการมันก็ถูกจัดการไปแล้ว นี่แอนเป็นแม่มือใหม่แอนพูดตรงๆเลยคือไม่มีเลยแอนไม่มีความต้องการแล้วแอนเหนื่อยแล้วแอนไม่ได้อยาก เหนื่อยมันเหนื่อยอะ ไม่ได้คิดไม่ได้ 4 เดือนแล้ว คือพยายามเกินเพราะว่าก่อนคลอดก็ไม่ได้ทำเพราะว่าท้องโตแล้วคือแอนแค่รู้สึกว่าคือเขาต้องเข้าใจเราไหมว่าเราแบบเราแอนไม่ได้แม้แต่แวะไปคิดเรื่องนั้นเลย เขาเข้าใจเราไหมแต่เราก็ต้องเข้าใจเขาเหมือนกั ใช่ และเขาอาจจะน่ารักบอกว่าไม่เป็นไร เข้าใจป่ะเหมือนคนเหยียบเท้าอ่ะเราก็พูดว่าไม่เป็นไรแต่จริงๆแล้วมันเจ็บเขาแค่นิสัยดีเขาแค่นิสัยดี เฮ้ยโอ้ แล้วเขาบอกว่าเป็นแม่แล้วก็อย่าลืมเป็นเมียเพราะจริงๆแล้วเขาก็มาก่อน ใช่ เขามาก่อน แม่หรือ ลู เป็น ก เมียด้วยเพราะเขาก็มีความต้องการเหมือนเดิม คือบางครั้งมันมีปัจจัยอื่นของแอนด้วยอย่างเช่นแบบอ่ะเราไม่เหมือนเดิมเราไม่สวยแบบเดิมนมเรายานพุงเราก็ยัง อันนี้ ไม่ เรา ข้ คิดไปเอง เราแบบ ใช่ป่ะ เขินเหรอ ขานี่ ไม่เป็นไรทำให้เขาเสร็จทำให้เขาเสร็จ ความกังวลของเรา คือไปออกรายการพี่ดูสัญญา แล้วโดนแซวเล่นๆแต่เข้าใจความหมายอ่ะแม่เรียกพบเลย แม่บอกว่าน้องตูถ้ามันไม่อยากทำจริงๆช่วยนอนเฉยๆได้ไหมเชื่อแม่เถอะตอนเนี้ยพี่เขารักหนูมาก แต่เราก็ไม่รู้ว่าวันใด รู้ป่าวว่ามันแปลไม่ออกแบบทะลึ่งแบบคิดว่าแม่ คือตอนนั้นไม่รู้ ไม่เข้าใจว่ามันความหมายมันสำคัญน่ะ ตอนจนเราแก่แบบมนุษย์เราอ่ะมันไม่ได้ทำในสิ่งที่เราชอบหมด มันก็จะมีสิ่งที่ต้องทำควรทำอยากทำแล้วก็ชอบทำอันนี้ก็อาจจะเป็นที่ควรทำหรือต้องทำ โอเคก็ได้ ขอขับไปอวยเขาได้ไหมคะวันนี้ตั้งใจจะมาถามว่าทำไมคู่เนี้ยเขาน่ารักเลยได้เห็นแล้วเห็นไหมแมทเขาไม่ เขาทำกันบ้าน มันคือการ ไง เขาเป็นคนพูดตรงๆพูดตรง มันสำคัญมากเลย สายเราก็พูดกับเราโตๆแล้วเขาบอกว่าผู้ชายอ่ะจริง ๆ เราต้องมองเราว่าเราโง่มากเธออย่าแบบ มันคิดเยอะใช่ไหม คือเราเองจะเข้าใจว่าฉันจะต้องแบบเหวี่ยงใส่แล้วเธอจะต้องอ่านว่าฉันงอนอะไร ใช่ใช่นี่ ห เป็น รือ พูดตลอด อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเอาจริง ๆ แล้วเราโง่มากให้พูดไปตรงๆเลยว่าเธอโกรธอะไรเธอไม่ชอบอะไรอย่าให้ฉันทายเพราะฉันทายไม่ถูกว่าอารมณ์เธอเป็นยังไงเธอโกรธอะไรอยู่แจ้งมาเลยตรงๆอะไรอย่างเงี้ย เคยมีเดทหลังหย่าแล้วคือมีผู้ชายคนหนึ่งเขาก็บอกว่าเฮ้ยตุ๊กเขาดีจังเลยไปบอกเพื่อนอ่ะเขาไม่ถึงไม่ตามจิกไม่โทรตามเขาบอกอ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงมึงอีตุ๊กเนี่ยอีตุ๊กเนี่ยจะมีอะไรที่คนอื่นเขาไม่ทำกัน เช่นแบบว่าเอ้าเดินเข้าไปก่อนไม่รอเลย อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันปัญญาอ่อนแต่ว่าสึกไม่หึงไม่ตามจิกไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอีกเรื่องนึงอยากแชร์เป็นอีกคู่เดทนึงแต่มีเยอะนะคะไม่ได้ธรรมดามีอีกคู่เดทนึงอันนี้เขาให้ไอเดียไว้ได้ดีคือบางคนก็
คุยกันแค่เดือน 2 เดือนแหละมันด้วยความที่เราไม่ได้สะดวกแต่ว่ามันได้เหมือนได้เพื่อนอ่ะเขาก็บอกว่า ได้เพื่อนเฉย เอ้ยก็ได้บ้างเพราะว่าเดี๋ยวจะป่วย มันน้ำที่ไม่ได้ลด เห็นหน้ามันไหมเมื่อกี้ฉันเชื่อแล้วว่ามันมีของไม่เขาก็จะบอกว่าสังเกตไหมว่าคนที่ทะเลาะกันบ่อยๆ จะอยู่กันนาน เพราะมันคือการสื่อสารแต่แบบว่าดีๆนะเนี่ยอันนี้เขาก็สื่อสารเลยเห็นเลยว่าเขาสื่อสาร ก็ตีกันทุกวันนะ แล้วเราอะเห็นเลยรู้ไหมว่าไม่แทบจะไม่ค่อยทะเลาะคำแบบแรงสุดที่พี่บวยเคยด่าคือแบบอะไรวะอันนี้คือเราขยับตัวแล้วว่าดุแล้ว คือเขาไม่เคยด่าเราเลย แล้วเขาก็คำแรกคือเขาขอหย่าเลยอันนี้คือจะแค่จะบอกให้ฟังว่ามันไม่สื่อสาร ๆอ๋อแสดงว่าไม่ได้ ส่วนหนึ่งนะก่อนแต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกัน เอาจริงๆนะแล้วเรื่องเนี้ยเขาเอาไปพูดกับคนอื่นหลังหย่าด้วยรู้สึกเลยอะมันมีวันหนึ่งอันนี้เล่าได้เลยก็คือเขาอะเหมือนทะเลาะกับพี่กิฟวัฒนะมาจากรายการด้วยเขาบอกโอ้โหวันนี้แม่งแกล้กิฟนิดเดียวแม่งทำเป็นโกรธว่ะบอกพี่บัวก็ไม่ควรทำกับเขาแบบนั้นนะเขารู้สึกเลยว่าเราไม่เป็นพวกเขาอะ คือเรายังอาจจะยังไม่ได้ถามเลย แต่ ว่าอะไร ใช่แต่เรากลับจะเอาแต่ความถูกต้องแล้วบอกพี่บุ้ยทำแบบนั้นมันก็ไม่ดีนะมันหักหน้าพี่กิฟการรายการอะไรเงี้ยแล้วหลังจากหย่าเขามีพูดเรื่องนี้กับคนอื่นเราเลยแบบ มันต้องเป็น เหมือนไม่ เหมื มี อน ใคร กัน เห็นเขาแบบว่าเขาคิดอะไรยังไงอยู่ วันนั้นถ้าตุ๊กเป็นแบบรับฟังพี่บวยดีๆก่อนเขาใจะป้าเราอาจจะขัดการรับฟัง อืม หรือเราแบบอะไรอย่างเงี้ย พี่โตบอกว่ามีครั้งหนึ่งก่อนหน้านั้นแล้วตอนช่วงปีแรก แล้วพอหลังจากนั้นเราให้อภัยแล้วกลับมาอยู่เนี่ย เราความไว้ใจเรายังอยู่ มันเหมือนเดิม พี่ตุ๊กไม่เป็นเหมือนเราผ่านทุกอย่างไปได้แบบว่าเราฉาบฉวยอ่ะอันหนึ่ง แล้วไม่ กับ ทำให้แม่แบบเช็คโทรศัพท์เพิ่ม ไม่ ห เช็ น่ ค อย ว่าทำไมไม่รู้แล้วตอนนั้นยังไม่มีนะ ตอนที่เกิดเรื่องครั้งสุดท้ายที่เป็นข่าวเนี่ยมันเป็น iPhone เรื่องแรกเครื่องแรกในชีวิตทำให้เกลียด iPhone ไปเลยตอนนั้นอะคือแบบโอ้เมื่อก่อนมันไม่มีไงชีวิตมันสงบสุข แต่ก็คือกลายเป็นแบบจับแล้วก็ให้อภัยเขาแล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไรก็อยู่เหมือนเดิมโดยที่ไม่ได้นอย ก็แสดงว่าให้อภัยจ เก่ง ริงๆ มากเลย แว นะ รีสตาร์ท คือแอร์ถ้าแบบคือคนนี้นอยจากคนที่แล้วมาถึงคนต่อไปแล้วอะนึกออกปะคือเรานึกออกปะ มันเหมือนเห็นความผิดตัวเองด้วยเนี่ยถึงได้บอกว่ามันเห็นหรือว่าเราอะผิดอะไรด้วย คือมันมีคนบอกว่า คือถ้าบ้านเราแข็งแรงจริงอะอะไรมันก็พังบ้านเราไม่ได้อะไรแสดงว่ามันก็ต้องเป็นเพราะเราบางส่วนแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตคู่อะเข้าใจคนก็อาจจะเถียงว่าก็ผู้ชายมันเลวผู้ชายมันอะไร แต่อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคู่ต้องรับคนละครึ่ง ใช่ไหมแม่มันไม่ใช่ว่าบ้านพังเพราะเราไงมันพังเพราะว่ามันมีตรงเนี้ยรั่วแล้วไม่บอกกันว่ามันรั่วนึกออก มี ปะ ก้อนกันกูได้เดีย ใช่ไหม ใช่ป่ะคือมันพอมันเป็น2 มาแจ้ง แล้ว เกิดดี แล้วตอนนั้นมันคือเป็น4แล้วอ่ะมันยิ่งต้องแบบแข็งแรงขึ้นอ่ะ ทำไม คนมันเข้ามาอัดกันมากขึ้นอ่ะฐานมันก็ยิ่งต้องมั่นคงขึ้นหรือเปล่า แล้วถ้าแม่มองกลับไปอะถ้าวันนั้นกับวันเนี้ยรู้ทุกอย่างตอนเนี้ยพี่ตุ๊กจะทำอะไรไม่เหมือนเดิมไหมหรือจะแก้อะไรบ้างไหม จริง ๆ แล้วว่าพอโตมาป่านเนี้ยไม่ได้ชอบแบบ excuse ว่ารู้งี้ทำเงี้ยคิดว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นตามวุฒิภาวะ หรือว่าเราก็คิดว่าดีที่สุดวันนั้นนะแต่ว่าถ้าเกิดจะแนะนำคนอื่นก็เนี่ยแหละอันแน่ๆเรื่องเซ็กก็คงแย่มากอ่ะเนี่ยก็บอกตลอดคนก็ชอบมาถามแต่เราก็เป็นคนที่ครอบครัวล้มเหลวเราก็เลยไม่กล้าให้ความแนะนำมัน แต่ไม่อยากให้แม่ใช้คำว่าล้มเหลวอะเพราะว่าครอบครัวแม่แข็งแรง ใช่ ไม่ได้คำว่าล้มเหลว อย่าล้างดีกว่าสุดท้ายเราก็อย่าล้าง ก็อะไร จริง อะไรเกิดขึ้นแล้วมันก็ดีเสมออะใช่ไหม คือจริงๆแล้วอยู่ด้วยกันมันก็อาจจะไม่ได้มีความสุขก็ได้ จริงๆ ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นข้อคิดที่ดีแต่ได้มาจากคนอื่นเช่นเดียวกันเขาก็บอกว่ามนุษย์เปลี่ยนแปลงได้ทุกวัน ก็ไม่รู้ทำไมวันนั้นมันได้ยินแล้วมันคลิกมันเลยไม่มีแบบทำไมไม่มีเลยพอเราไม่มีคำถามอะแปลว่าเราเข้าใจเปลี่ยนก็คือเปลี่ยน ถ้าถือว่าตัวเองแบบฮิลแบบ100%แล้วรู้สึกว่าโอเค เลยที่จะดำเนินชีวิตต่อประมาณกี่ปี จริงๆแล้ว100%หรือยังก็ยังไม่รู้ ยังไม่ เล โอเค ย มันก็ แต่ว่า มัน เดานะเดาจากที่เราอะไม่ขอเขาคืนดีแล้วเอาคำนี้ก็ได้ที่เราแบบนิ่งอะ ค่ะ น่าจะ7 ปี แต่ไม่ได้ว่า7 ปีนั้นเราทุกข์ไงเราดีขึ้นวันละนิด นี่เรื่อยๆโอเค ดีขึ้นวันละนิด ด้วย คือ การเวลา แล้วเราก็ไม่ได้คืองงตัวเองเหมือนยังเป็นคนงงๆอ่ะคือเราเหมือนขอคืนดีเพราะว่าเรามองลูกเราก็ลองดูอีกนิดนึงเผื่อเขาจะได้ครอบครัวที่สมบูรณ์ก็แค่ลองถามแต่ว่าถามแค่ปีละ1 ครั้งกันเขารำคาญหรือพี่ตุ๊กก็แอบคิดนะเป็นคนเยอะไหมหรือฉันทำเพื่อที่จะได้พูดว่าฉันทำเต็มที่แล้วนะเธอจะได้เลวหรือเปล่าฉันทำนะฉันทำมันไม่แน่หรอกคนนะ อย่างนั้นเท่าที่เดียจับใจความได้นะ อ่ะ คือถ้าให้พี่ตุ๊กแนะนำการที่จะครองคู่ชีวิต แล้วก็ให้มีการแต่งงานอยู่กับคู่ครองเราให้แบบให้ราบรื่นให้ดีได้เนี่ยคือ1คุยกัน สื่อสาร ให้ดี เหมือนแมทธิวกับลิเดีย
2 ก็คือต้องทำกันบ้าน แล้วก็ 3 คือเราควรมีเงินติดตัวไว้บ้างล่ะ เพราะว่า ผู้หญิงเราอยากไปฝากชีวิตไว้ อยาก กับ ฝาก ใคร ชีวิตไว้กับ เนอะ ใคร คือเราก็จะต้องยืนด้วยตัวเองได้ด้วย ถ้าสมมติเกิดอะไรขึ้นมา ก็แสดงว่า3ข้อนี้ที่สำคัญจริงๆ ก็สำ ขึ้น คัญ ซุปเปอร์เทคไว้เลยนะคะ แต่พี่ตุ๊กว่าใดๆ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องอะไรการเอาใจเขามาใส่ใจเราหรือว่าเอมพัตตีอ่ะมันก็ยังเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะว่าต่อให้แบบถ้าฝ่ายหนึ่งจะดีสักแค่ไหนแต่สิทธิ์มันไม่เสมอกันเนาะ ค่ะ มันก็ยากแล้วเราก็อาจจะต้องตัดสินใจ มันต้องบุรุษเพราะฉะนั้นบางคนอ่ะไม่อยากหย่าเพราะไม่อยากให้ลูกกำพร้า แต่กลายเป็นว่าลูกต้องเห็นการตีกันเป็นท็อกซิกว่าหมายถึงว่าตีกันแรงๆนะคะ ยิ่ง ไม่ แย่ ได้เกลียดกัน ยิ่งแย่ปล่อย ยิ่งแย่แล้วมันท็อกซิกแล้วมันปลูกอะไรไปในเด็กตัวว่ามันการที่เรามองเห็นทุกมุมมันก็ยากแต่ว่าถ้าเรามาช่วยกันมองแล้วช่วยกันแบบว่าคุยกันอย่างไม่ประสงค์จะเบรมกันอะแต่คุยกันว่าแบบเฮ้ยฉันว่าไม่เวิร์กว่ะฉันไม่มีความสุขอะลองดูไหมหรือเราลองแยกกันอยู่หรือว่าเราเลิกกัน คือมัน อะไร อาจจะ แล้วเราจะตกลงยังไง ต้องพยายามก่อนถูกไหม พ ต้อง ยายา หาม แบบทางก่อน แต่มาคุยกันด้วยภาษาที่แบบมันประสงค์ที่จะให้ชีวิตมันดีขึ้นไม่ใช่แบบอะไร มัน มีคนอื่นใช่ไหม มาเบรม มันพูดอย่างเงี้ย กัน อย่างเงี้ยมันก็จะทะเลาะอ่ะอ๋อแล้วก็อีกอันหนึงที่เมื่อกี้หนูสรุป 1 2 3อ่ะอันนี้ก็น่าสนใจค่ะภาษารักมันก็มี 4 แบบอันนี้หลายๆท่านอาจจะรู้ เราเป็น words 5 อย่างมีอะไรบ้างคะอ่ะคุณแอริน service ใช่ quality time affirmation ใช่เป็น5อย่าง ให้ของนี่คือให้ของเลยนะ เป็นคนแบบชอบได้ของฝากอะ ใช่คน วัตถุอะ เหมือนยูอาจจะแบบเห็นของไปไหนก็ติดไม้ติดมือจะเป็นคนทำอย่างนั้น แต่บางคนอย่างไออ่ะจะเป็น words of affirmation ไอต้องการฟังตลอดว่า เฮ้ย you did a good I job love you today I love you นะ อ๋อ ถึงพลาดไม่เป็นไร it's okay อะไรอย่างเงี้ย อ่า เราต้องได้ยิน แต่มันมีเทสคุณไปทำได้ในอินเทอร์เน็ต ใช่ มันจะบอก มันมี เลย เทส ว่ายูใครเป็น ว่า อะไรไง สุดท้ายคืออยากให้พี่ตุ๊กเนี่ยฝากถึงสาวๆ ที่อาจจะมีปัญหากับคู่ชีวิตอยู่หรือว่าแม่ๆที่มีครอบครัวแล้วก็ได้หรือใครทุกเพศทุกวัยเลย ที่มีความรัก ก็ถ้าในเรื่องความสัมพันธ์ทุกความ ค่ะ สัมพันธ์เนอะมันน่าก็จะผ่านไปด้วยแบบ คือก็ยังเชื่อว่าความรักมันขับเคลื่อนทุกสิ่งอะ ค่ะ พอมันไม่รักแล้วอะไรมันก็อ้างเนาะอุ้ยอันนี้ทนมานานแล้วอันนู้นไม่ดีอันนี้อ้วนหายใจก็ผิดแล้วอะ ค่ะ ก็ยังไงก็คือความรักต้องเป็นตัวขับเคลื่อน แล้วก็ประคองความสัมพันธ์ไปด้วยแบบเอาใจเขามาใส่ใจเราหรือว่าเอมพัตตีแต่ก็ไม่ลืมรักตัวเอง อันนี้มันก็พูดได้แต่หลักการเนาะอันนี้คือหลักการก่อนแล้วก็แต่ใดๆอ่ะบางทีก็ไม่ใช่ว่ารักตัวเองจนเลิศเชิดหยิ่งไม่แบบมันก็พี่ตุ๊กก็ไม่ชอบนะว่าสมัยเนี้ยอยากกันเยอะเพราะผู้หญิงก็หาตังค์ได้เอง ไม่ได้อยากให้มันเป็นเหตุผลที่สอดคล้องกัน แต่ก็เชื่อว่ามันมีผลอะไรเงี้ย ความ บา พอ ลาน ดี ซ์ดีที่สุดจริงอยู่กับปัจจุบันแล้วก็สมดุลอันนี้ดีที่สุด แล้วอย่างที่แอมบอกว่าถ้าบ้านรั่วก็แจ้งด้วย ก็ช่วยกันซ่อม ใช่ บ้านรั่วก็แจ้ง มันต้องลองซ่อมก่อน จริง ไง มาก ใช่ เลย ปะ อะนี่แอมช่วยแบบ มันเหมือนบ้านเขามีรูแล้วเขาก็ย้ายบ้านไปเลย ไม่ช่วยให้เรา หา ขี้ บ้าน คลาย ใหม่ เล เลย ย ก็กลายเป็นเราแบบ อันเนี้ยทำให้เราหายโทษตัวเองได้นิดนึงเลยว่าแบบ ก็บ้านรั่วก็ไม่แจ้งเลย อันเนี้ยขอบคุณมากเลยวันนี้ได้ยินประโยคนี้ดี ค่ะ มาก ผลงานน้องเล่นละครเรื่องอะไรอยู่คะน้อง มีอะไรบ้างคะอะไร ก็ผลงานก็เล่นเป็นแม่นะคะเข้าวงการมาก็เล่นเป็นแม่นะคะตายแล้วพอดีแบบเห็นพี่ลีเดียพี่แอลลินมาตั้งแต่เลือกเป็นดาราบ้าง ตลก ก็ตอนนี้ก็จะมีเรื่องเพลงพยักที่ออนแอร์ ค่ะ ค่ะก็ช่วงนี้ละครก็เขาก็ผลิตน้อยเนอะก็อยากให้คุณผู้ชมทางบ้านช่วยเอาใจช่วยให้ได้ละครเยอะๆคราวหน้าจะมาเล่าเรื่องเที่ยวบาร์โฮสไปมาแล้ว แต่ว่าต้องอธิษฐานให้พี่ตุ๊กได้ละคร5 เรื่องกับพี่ตุ๊ก มีอะไรอีกพี่ตุ๊ก เป็นผู้หญิงที่ครบเครื่องนะ อ๋อ คะ ค่ะ พูดเลยว่าใครได้ไปเนี่ยนอกจากเป็นศิลปินก็เป็นแล้วนักธุรกิจก็เป็นอีก ค่ะ วันนี้มีธุรกิจมาฝากเอาขนมมาฝากด้วยเอพริลฟาร์มเป็นแบรนด์ใหม่ ตายแล้ว แกะเลยได้ปะ อะไรทำเร็ว มันหวานแห้งออร์แกนิก ASMR ใช่ค่ะ คืออันเนี้ย กินเลยได้ป่ะชอบ กินเลย ได้ไหม เป็น แกะเลยได้ไหม แกะเลย ออร์แกนิกเจ้าเดียวในประเทศไทยต้องสนใจกูด้วย อ๋อโทษ มันยังไม่เคยมีใครทำออร์แกนิกเลย แล้วไม่มีน้ำตาลแล้วไม่หวานแล้วนุ่มไม่มีเสี้ยนเลย มันหวาน ไม่น่าจะหามันหนึบที่ดีกว่านี้ได้แล้วอ่ะไม่เชื่อ นี่ ทานกิน อร่อย กู เฮ้ยมันหนุบอ่ะ ใช่แต่เราเคี้ยว อืม เห็นปะไม่ติดฟัน ไม่ติดฟั ไม่ น แล้วมันไม่ได้แบบหวานแบบ เพราะอะไรรู้ไหมหนูบางยี่ห้อที่หนูไปซื้อเขาจะ เคลือบ โซ ไว้ ก แล้ว เขาโซก อะ ใช่ อันนี้ไม่มีน้ำตาลไม่โซกในธรรมชาติ แต่ทำไมเราถึงได้หนุบนุ่ม เพราะว่าเราอบเก่งหนุบนุ่มนี่ใส่ของไว้หน่อยหนุบนุ่มขอโทษค่ะ เพราะว่าเราอบเก่ง ก็พูดเลยว่าการอบก็น่าจะเป็นซีเครตหรือความลับของ April Farm แบรนด์นี้เพิ่งเปิดตัวไม่ได้ถึงปีนะคะ แต่อยากให้ยอดปีนี้ไปถึง100 ล้านค่ะตบมือลืมอันนี้ไปก่อนนะคะ มันจะคนละหมวดกัน อันเนี้ยเป็นขนมเด็กจริง แต่
สาวๆกินก็ได้เพราะว่ามันคือไม่มีน้ำตาลก็เป็นสแน็คแบบกลัวอ้วนเหมือนกัน ค่ะ แต่ที่สำคัญคือมันอร่อย มันไม่ใช่แบบอาหารนกแล้วกินอดทนไม่ต้องอดทน เพราะอ่ะไม่ใช่เดี๋ยวชิมเพราะว่าตอนนั้นน้องยังอายุไม่ถึงยังไม่ได้ชิม มันมีหลาย ลูกที่ไม่กินผักยี่ห้อคินอันนี้อ่ะสมมุติเป็นผักโขมนะ เป็นผักแล้วนะอัดฉีกเลย คืออันเนี้ยมีแค่ไข่ขาวอย่างเดียวนะคะ เป็น ก็ให้เด็กกินได้ ใช่เพราะฉะนั้นก็คือไม่มีน้ำตาลไม่มีสารปรุงแต่งไม่มีอะไรเลย น่ารัก มีแค่ไข่กับกล้วย เฮ้ยเพลินๆอยู่นะ รสอื่นนี่เอาแบบรสยากให้แล้วเอารสง่ายๆรสที่แบบ อะโวคาโด นี่อะโวคาโดได้ รสไหนอร่อย สตรอเบอรี่ขายดีสุด อร่อยนะ พี่ภูมิชอบสตรอเบอรี่พี่แพรวชอบบลูเบอรี่สตรอเบอรี่ แกะให้หมด อ่ะหนูดูสตรอ อ๋อ มันไม่ได้เป็นแบบ นะคะ มันอร่อยเนาะ อร่อย แล้วก็ไม่ มันกินง่ายแล้วก็มันเข้าปากฟึบละลายในปากเพราะฉะนั้น เฮ้ย บอกกับใครบ้างคะคุณผู้ชม เด็กเล็กนะคะ ไม่มีน้ำตาล 2 ผู้หญิงกลัวอ้วน 3 ผู้สูงอายุ เพราะว่ามันไม่ต้องเขียวค่ะ ค่ะ ซื้อได้เข้าไปที่เพจละกันค่ะมันมีช่องซื้อช้อปปี้ลาซาด้าอะไรเงี้ยแล้วก็เพจราคาซื้อได้อ๋อแล้วก็ไม่ได้เป็นแบบสังเคราะห์นะคะ มาจากธรรมชาติแท้ๆมาจากผลผลไม้ผักผลไม้แท้ๆ ถ้าซื้อหนึ่งกล่องเนี่ยจะได้ครบ ได้หมดเลย ครบรสใช่ค่ะ มีทั้งหมดกี่รสนะคะพี่ตุ๊ก แต่จริง ๆ แล้วตอนนี้มันเกินกล่องไปแล้วผลิตมาเพิ่ม เพราะฉะนั้นซื้อไปหลาย ๆ กล่องจะได้มี อร่อยมากพวกเราชิมแล้ว วันนี้เป็นทางการนิดนึง ค่ะเป็นค่ะ ขอบพระคุณพี่ตุ๊กมากๆเลย ขอบคุณ วั นะคะ นี้ ขอบคุณค่ะ เป็นแขกรับเชิญคนแรกในรายการเรา ใช่ แล้วก็คือวันนี้ได้แบบ คือได้อะไรเยอะมากก็คือมันคือตั้งแต่โรงเรียนลูกยันแบบข้อคิดต่างๆ ได้ บางครั้งแอร์ก็คิด คือเราคิดว่าเราคิดได้หลายเรื่องแล้วนะ แต่วันนี้ก็คิด แชร์เนอะ ได้ตัวเองว่ายังคิดไม่ได้เหมือนกัน เหมือนกันเวลาไปฟังคนอื่นก็อุ๊ยดีใจอยากได้ข้อมูล ค่ะวันนี้ก็ดีใจมากๆขอบคุณมากๆ ที่ ที่ มั มาน เป็ เป็น น แข ค่ะ กรับเชิญ ขอบคุณที่ชวนมานะคะเหงาอ้างอยู่เกินคุยอยู่แต่กับลูกวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ยังไงก็กลับมาเจอกันอีกนะคะ ในรายการ Master Chief ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ที่ช่องลิเดียสลันลันดีนะคะมาตชิปยันเลยค่ะ มาเจอกันนะคะ สรุปเป็นทางวันเดิม